เวลาชีวิตของเรานั้นนับถอยหลังทุกวันไม่ว่าจะเป็นอำนาจลาภยศสรรเสริญทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาทั้งชีวิตแม้แต่ร่างกายของเรานั้นเขาก็ยังเอาไปเผาไฟสุดท้ายแล้วเมื่อตายไปก็เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้เลยสักบาทเดียวมีเพียงบุญและบาปเท่านั้นที่จะติดตัวเราไปได้เพราะเมื่อย้ายบ้านขนทรัพย์ไปได้ครบแต่ย้ายภพทรัพย์สินก็บินหายมีแต่บุญและบาปหาบติดกายยังไม่สายละบาปมาสร้างบุญให้เราตั้งใจสร้างบุญกุศลสร้างความดีให้เต็มที่